สวัสดีมิตรรักแฟนจูสึไคเซ็นทุกท่านนะครับผมวันนี้นะมาพูดถึงทางด้านของตัวละครมากินั่นเองนะเพราะว่ามันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามันเป็นหนึ่งในตัวละครคอมโบกับโทจิในการตีบอสต่างๆแล้วก็ตีบอสแล้วก็ตีกิจกรรมของกิลต่างๆประมาณนี้เพราะว่ากิจกรรมกิลเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่มอนเนี่ยเป็นอมตะก็คือมอนเนี่ยเลือดอินฟินิตี้ก็คือเราสามารถตีได้เรื่อยเรายิ่งตีแรงทำดาเมจเยอะได้เท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมากิเนี่ยก็เลยเป็นตัวละครที่เอามาคอมโบกับโทจิแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่คอมโบด้วยเดี๋ยวจะมาพูดถึงในคลิปนี้เลยคลิปเนี่ยกะว่าจะมาพูดถึงมากิแล้วก็เดี๋ยวจะเสริมกับการคอมโบของโทจิไปในตัวอาจจะยังไม่ใช่คลิปโทจิแบบฟูในการตีบอสต่างๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมทำโทจิอยู่ตอนนี้โทจิอยู่ที่4ดาวลุงนะแล้วก็ขาดอีกประมาณ2ตัวสามารถทำเป็น5ดาวลุงได้นะประมาณนี้แล้วก็เห็นเยอะที่สุดนะเยอะที่สุดที่เห็นในเกมตอนนี้นะคืออเวกหนึ่งผมเห็นแล้วอเวกหนึ่งมีอยู่คนนึงนะก็น่าจะเติมค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะเป็นพวกแบบระดับท็อปของเซิร์ฟอยู่ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวนี้จะมาพูดถึงอย่างที่บอกไปนะเป็นมากิแล้วก็ของโทจิด้วยนิดหน่อยประมาณนี้โอเคก็ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการโหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม X7 Game ก่อนนะครับผมโอเคไปหลังจากกดลิงก์ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยนะเราต้องทำการโหลดของตัวเกม X7 Game ก่อนนะก็สามารถสแกน QR Code ได้เลยใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ได้ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้นะนี่หลังจากทำการโหลดเสร็จเราก็กดเข้าไปล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยในแอปนะแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมไปชื่อสื่อไคเซนซีโร่เหลี่ยมฟอนต์ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีอยู่2ตัวเกมเวอร์ชันแรกสุดเนี่ยคือเวอร์ชันที่น่าจะลดประมาณ45หรือ 50% แล้วก็อันเนี้ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดต้องดูด้วยนะว่าเป็นลด 99% ถึงจะใช่เวอร์ชันที่เขาเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะนี้โอเคหลังจากกดเข้าเกมมานะก็ต้องทำการล็อกอินเข้าเกมก่อนก็ให้กดข้างล่างนะเป็นทางด้านของลงชื่อเขาใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะกด1ครั้งปุ๊บใส่อีเมลของเราเข้าไปแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัส6ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราไปก๊อปรหัส6ตัวมาแล้วก็กดกรอกรหัสกดเข้าสู่ระบบแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้เพื่อเป็นการยอมรับเงื่อนไขของทางตัวเกมปกติแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ลงได้ตามปกตินะครับผมโอเคหลังจากพูดถึงหลังจากดูวิธีการโหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะก็มาพูดถึงมากิก่อนก็มากิเนี่ยก็เป็นตัวละครธาตุแสงลมนะให้ดูนี้เป็นตัวละครแสงลมสามารถเปลี่ยนธาตุได้นั่นเองนะนี่ก็เอาไว้แบกได้2ธาตุเหมือนกันเป็นทางด้านของธาตุแสงแล้วก็เอาเป็นทางด้านของธาตุลมแต่ว่าหลักๆเนี่ยถ้าปั้นเนี่ยก็เอาไว้แบกธาตุลมซะมากกว่านะเพราะว่าตัวละครมันเป็นแสงลมอยู่แล้วเนาะธาตุแสงเนี่ยเราอาจจะเอาตัวอื่นแบกได้หรือไม่ก็เอาแบกคู่กับเมงุมิก็ได้เช่นเดียวกันนะก็ถามว่าควรมีไหมควรเอากี่ดาวอันนี้ก็ถ้าใครมีงบนะก็เอาเยอะที่สุดเท่าที่มันจะเยอะได้แต่ว่าใครที่ไม่มีงบก็เอาแค่5ดาวเหลืองพอส่วนตัวเนี่ยจะเอาแค่5ดาวเหลืองอันนี้เป็นแค่ตัวเทสนะ3ดาวลุงส่วนตัวเนี่ยผมจะเอาแค่5ดาวเหลืองเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการเอาพาสซีฟตัวละครแค่นั้นเลยไม่ใช่พาสซีฟสิต้องบอกว่าเป็นจากอันติจากอันติเนี่ยแล้วก็จะมีของหน้าของสกิลอื่นอีกเดี๋ยวจะมาพูดแบบคร่าวๆนะนี่เดี๋ยวมาพูดกันทีหลังโอเคก็ตู้มากิเนี่ยเหมือนกันก็จะมีทางด้านของโทจิพ่วงมาด้วยอีกทีหนึ่งก็สุ่มแล้วมีโอกาสได้แลกเศษโทจิได้แล้วก็ทางด้านของพาร์ทเวลเหมือนกันตรงนี้พาร์ทของมากิก็จะมีทางด้านของโทจิเหมือนกันอยากเอาตัวไหนก็แล้วแต่เลยอันนี้แล้วก็กิจกรรมอื่นอันนี้น่าจะเหมือนกันไม่มีอะไรมากแล้วก็อีกอันนึงที่เขาอัพเพิ่มมาไม่แน่ใจว่าอัพมานานหรือยังเพราะผมเพิ่งเห็นก็คือนี่เป็นกิจกรรมทางด้านของโทเค็นฟ้าเราเปิดเข้ามาเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างเป็นท่าแสงมืดมันจะเห็นได้ว่าเป็นตัวละคร LTD เนี่ยเอาลงมานี้แล้วเนี่ยมีอุราอุเมะมีโจโซหรือโจโซทุกอย่างไม่รู้แล้วก็เป็นโทจิแล้วก็เป็นเกโทแล้วก็ท่าแสงเนี่ยเป็นมากิคุรุสุหรือยูสุวะจำไม่ได้ว่าคุรุสุหรือยูสุสักอย่างแล้วก็เป็นโกโจอาจารย์นั่นเองนะซึ่งอันนี้เป็นตัวละครธาตุ LTD ก็สามารถใครอยากได้ตัวไหนเนี่ยก็มาเปิดได้ก็อันนี้ใช้50แต้มแล้วก็ตัว LTD เนี่ยใช้80ซึ่งตู้ที่เปิดเนี่ยมันน่าจะมีแต่ตัวละครมันบอกว่า 4% ได้ตัวละคร5ดาวผมไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาสได้พวกตัวละคร LTD หรือเปล่านะนี้เพราะว่าของโกบอลเนี่ยเหมือนจะไม่มีให้เข้านะอย่างนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันนี่โอเคแล้วก็กิจกรรมอื่นเนี่ยมันเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรพิเศษมากเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาของคลิปนี้เลยก็มาทางด้านของมากิเดี๋ยวก่อนหน้านี้จะขออนุญาตสุ่มก่อนละกันเพราะว่าผมยังไม่ได้สุ่มนะแล้วก็ตัวเทสเนี่ยผมเอาไปใช้หมดแล้วผมลืมตอนแรกว่าจะทำคลิปนั่นแหละแล้วก็ลืมนะเอาไปตีจนหมดแล้วเดี๋ยวเราต้องสุ่มเอาตัวจริงเนี่ยเอาแค่5ดาวพอแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปลองเทสในการตีบอสกิลน่าจะมีตีบอสกิลเหลือนะเดี๋ยวมาเทสในการตีบอสกิลเพราะว่าตีอันเนี้ยใช้ไปแล้วแต่ว่ามันก็ใช้ทีมเดียวกันนั่นแหละคล้ายๆกันอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสุ่มให้ได้ก่อนแล้วกันสุ่มไป
มีอยู่400อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไปเรื่อยแล้วกันให้ได้ตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราจะรอเอาตัวละครที่อยากได้ที่จำเป็นแล้วกันออก2ตัวก็ไม่ได้แต่ผมรู้สึกว่าเซิร์ฟอันเนี้ยมันค่อนข้างเกลือนะมันแทบจะโดนการันตีทุกรอบเลยแทบจะโดนการันตีทุกรอบเลยผมว่าเขาก็น่าจะเพิ่มเรทอ่ะโอเคเนี่ยน่าจะโดน140โลเนี่ย142เนี่ยเป๊ะๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตรวมก่อนอันนี้มันเป็นตัวเลยดีกว่าไม่ต้องรวมเดี๋ยวขออนุญาตอัดวิวไปก่อนนะแป๊บหนึ่งหมดไปนี่แล้วก็อันนี้เป็นมากิอย่างที่บอกนะว่าแค่ตัวเดียวพอเพราะว่าเกมเนี่ยเดี๋ยวตัวมันอยู่ไหนวะอยู่ธาตุลมแน่เลยโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนธาตุคืนก่อนเกมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำดาวเยอะเหมือนกับทางด้านของยายบะเนี่ยคือการที่จะได้รับเลเวลสกิลเนี่ยเราต้องทำดาวเยอะๆถึงจะได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นธาตุแล้วเนี่ยผมเปลี่ยนอันนี้เป็นธาตุอันนี้อันนี้การที่เราจะเอาเลเวลสกิลให้ได้สูงถ้าเป็นยายบ่ามันจะต้องทำการอัพเวลแต่ว่าถ้าเป็นเกมเนี่ยมันอิงตามเลเวลเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครธรรมดา LTD แล้วก็ตัวละคร UR เนี่ยมันจะแม็กซ์สุดๆเลยคือสกิลเนี่ยเลเวล3ตันทุกอย่างยกเว้นทางด้านของพวก UR ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีทางด้านของสกิลอันที่5ที่โผล่มาตรงกลางเนี่ยซึ่งสกิลเนี่ยมันจะต้อง3ดาวรุ้ง4ดาวรุ้งแล้วก็5ดาวรุ้งถึงจะมีผลแต่ว่าถามว่าเราเอามากี่เนี่ยมาตีบอสเนี่ยเราจะต้องใช้สกิลไหนบอกก่อนว่ามันใช้แค่สกิล2ที่เป็นอันติแค่นี้เลยที่ใช้หลักๆนะใช้แค่นี้เลยแล้วก็ต้องเป็นประมาณเลเวล2ขึ้นไปถึงจะได้ผมจำไม่ได้ว่าเลเวล2เนี่ยมันต้องใช้เลเวลประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูก่อนผมหาตัวธรรมดาให้ดูดีกว่าต้องเลเวลอยู่ที่ประมาณ101ขึ้นไปนะแต่ว่าถ้าปกติแล้วมันสูงสุดเนี่ยที่ตัวละครธรรมดาเนี่ยจะได้เนี่ยน่าจะอยู่ที่เลเวล226ประมาณนี้ก็เอาเรื่องประมาณนี้พาสซีฟทุกอย่างก็สกิลจะได้ตันหมดนะก็มาเดี๋ยวเราพูดถึงสกิลตัวละครก่อนแล้วก็ตัวละครนี้มีสกินด้วยนะแต่ว่ายังไม่เข้านะนี่อย่างกับในเฟรดี้เทลชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ในเฟรดี้เทลที่ใช้ดาบคู่ที่เป็นทรงประมาณเนี้ยตัวผู้หญิงมันชื่ออะไรวะนั่นแหละเอาประมาณนั่นแหละก็ทางด้านของมากินะสกิล1นะเดี๋ยวผมขอดู GPT แป๊บนึงถ้าแปลไหนพลาดก็ไปโทษ GPT นะเหมือนเดิมนะเพราะช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเราใช้ GPT น่าจะค่อนข้างสะดวกกับการแปลเองแล้วนี่โอเคสกิลที่1นะสกิลที่1ดวงตามังกรฟันแทงจิตใจนะเลเวล1เนี่ยโจมตีศัตรูที่ HP ต่ำที่สุดสร้างความเสียหายกายภาพเท่ากับ 202% หากศัตรูเนี่ยมีสถานะป้องกันและฟื้นฟูเนี่ยจะลบล้างสถานะเหล่านั้นก่อนโจมตีซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะอยู่ที่เอฟเฟกต์ดาบน่าจะเป็นดาบใหญ่ปะผมจำไม่ได้ว่าดาบใหญ่หรือดาบอันนี้สักอย่างนะที่มันลบล้างผลของสายเวทนะของมาเกียประมาณนั้นอิงตามนั้นแล้วก็หากมีบัฟโหมดต่อสู้เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีครั้งนี้เพิ่มอีก 25% หากมีบัฟเฉียบคมจะสะสมสถานะจิตแน่วแน่1ชั้นหากมีบัฟโดดเดี่ยวเนี่ยจะเพิ่มอัตราที่ข้อ 15% ของการโจมตีนี้ซึ่งบัฟต่างๆเนี่ยมันเป็นของมากิอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยอ่านไปเรื่อยนะมันจะอยู่บัฟแถวข้างล่างมานี้ถัดไปเลเวลที่2นะคือเลเวลนี้สร้างความเสียหายเนี่ยเพิ่มเป็น 258% แล้วก็มีโอกาส 50% เนี่ยที่จะรับทางด้านของบัฟฟื้นฟูต่อเนื่อง2รอบนั่นเองนะถ้าเป็นเลเวลที่3เนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 288% แล้วก็มีโอกาส 30% เนี่ยเลือกใช้โหมดต่อสู้เห็นไหมโหมดต่อสู้อันนี้คือถ้าเราติดโหมดต่อสู้เนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีอีก 25% ของการโจมตีครั้งนี้ประมาณนี้แล้วก็หาก HP เนี่ยหากเป้าหมายเนี่ยมี HP ต่ำสุดและตัวละครและตัวเราเนี่ยมีบัฟชำระการโจมตีนี้จะไม่สามารถโดนบล็อกได้เท่ากับว่าตัวที่มีบล็อกเยอะๆมันจะโดนตัดบล็อกทิ้งประมาณนั้นหากเป้าหมายเนี่ยมีดีบัฟจะมีโอกาส 10% ป้องกันไม่ให้ฟื้นฟูน่าจะเป็นมีบัฟไม่แน่ใจว่าเป็นบัฟฮิลหรือบัฟตายเกิดอะไรสักอย่างประมาณนี้มันบอกว่าจะมีโอกาส 10% ป้องกันไม่ให้ฟื้นฟูได้ประมาณนี้แล้วก็สถานะจิตแน่วแน่คืออันนี้นะนี่อันนี้สถานะจิตแน่วแน่เนี่ยเพิ่มพลังโจมตี 5% ต่อขั้นสูงสุดคือ3ขั้นเท่ากับเพิ่มพลังโจมตีได้ 15% แล้วก็ไม่สามารถถูกลบล้างออกได้โอเคแล้วก็สถานะชำระนะฟื้นฟูการฟื้นฟูจากสกิลเวทเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น HP 15% ของดาเมจที่ทำได้แล้วก็ป้องกันไม่ให้ศัตรูที่ HP มากกว่า 100% เนี่ยเป็นเวลา10เทิร์นได้อย่างเงี้ยไม่ป้องกันไม่ให้ศัตรูมี HP มากกว่า 100% แปลว่าบางตัวมันมี HP มากกว่า 100% หรอผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนี่แล้วก็
เป้าหมายที่มี HP ต่ำสุดเนี่ยจะไม่สามารถฟื้นฟูได้และจะติดสถานะห้ามฟื้นฟูนาน1เทิร์นก็คือตัดฮิลนั่นแหละ1เทิร์นประมาณนี้หากศัตรูเนี่ยมี HP มากกว่า 50% เนี่ยจะถูกลดลงเหลือไม่เกิน 50% ของสกิลนี้โอเคประมาณนี้นี่คือสกิลที่1คือการโจมตีสกิลย่อยเอาจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรหรอกมันเบสิกอยู่แล้วสกิลย่อยแต่ว่าข้อดีเนี่ยคือทางด้านของสกิลอันตินะสกิลอันติเนี่ยคำสาปฉีกเผาฟันคมคู่แล้วก็สกิลเนี่ยมันบอกว่าร่วมโจมตีโดยกระดูกมังกรก็คือดาบกระดูกมังกรแล้วก็และปลดปล่อยจิตกับทรราชโอเคดาบกระดูกมังกรคือดาบอันนี้นะที่อยู่มือซ้ายนะเนี่ยอันนี้ที่เป็นดาบกระดูกมังกรประมาณนี้แล้วก็โจมตีร่วมกันปุ๊บและปลดปล่อยจิตกับทรราชโจมตีศัตรู2ตัวแบบสุ่มสร้างความเสียหายกายภาพ 268% ต่อเป้าหมายพร้อมได้รับบัฟปลดปล่อย2เทิร์นบัฟเสริมความอาฆาตหากตัวละครอยู่ในสถานะโหมดต่อสู้และถือ1ชั้นของจิตแน่วแน่การโจมตีนี้จะเพิ่มดาเมจอีก 30% และลบสถานะบัฟทั้งหมดของเป้าหมายนี่ถือว่าค่อนข้างดีนะตีแรงขึ้นแล้วก็ลบบัฟผู้ต่อสู้ด้วยแล้วก็โดดเดี่ยวแห่งทรราชหากอยู่ในสถานะโดดเดี่ยวมีโอกาส 50% ที่ได้รับเพิ่มขึ้นที่จะได้รับบัฟเพิ่มอีก1ชั้นรวม2เทิร์นนั่นเองนะนี่แล้วก็ถัดไปเป็นเลเวล2เลเวล2เนี่ยคือข้อดีที่สุดแล้วของตัวละครมากิที่แบบเราไม่ได้ปั้นเป็นตัวหลักเอาแบบว่าเอาแค่5ดาวลุงนะเอาแค่5ดาวเหลืองเอามาคอมโบกับโทจิอันนี้ก็ระดับ2เนี่ยก็คือสร้างความเสียหายเปลี่ยนเป็น 318% แล้วก็ศัตรูแต่ละเป้าหมายเนี่ยมีโอกาสเลือกใช้โหมดต่อสู้ทำให้ฝ่ายเราที่ยูนิตทำให้ยูนิตฝ่ายเราเนี่ยที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเนี่ยใช้การโจมตีปกติโจมตีศัตรูอันนี้คือหลังจากมากิเนี่ยอันติเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ทีมเราเนี่ยที่พลังโจมตีเยอะที่สุดเนี่ยตีคู่ต่อสู้มันก็ไม่ได้ใช้แค่กับโทจิตัวเดียวแต่ว่าถามว่าทำไมผมถึงให้เล่นคู่กับโทจิเพราะโทจิเนี่ยมันจะมีสกิลที่ไล่โจมตีแรงมากๆแรงแบบแรงเวอร์มากบางทีผมเล่นในโกลบอลมันไล่ตีทีหนึ่งเป็น100 ล้านนะเป็นแบบหลัก100 ล้านมันคือถือว่าอะไรค่อนข้างเวอร์มากอันนี้คนเลยแบบว่าเน้นปั้นโทจิกันแล้วก็มันเป็นตัวละครเลดเกมที่สุดเลยคือใช้คำว่าตัวละครเอ็นเกมแล้วกันนะแม่งเถื่อนแบบเถื่อนมากๆนะนี้แล้วก็หากเป้าหมายตายเนี่ยจะโจมตีเป้าหมายอื่นต่อนั่นเองนะนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากแล้วก็เลเวล3เนี่ยดาเมจเพิ่มเป็น 388% แล้วก็หากอยู่ในสถานะทรราชเนี่ยจะได้รับทางด้านของบัฟอมตะเป็นเวลา2เทิร์นโอเคประมาณนี้แล้วก็พาสซีฟข้างล่างปลดปล่อยการฟื้นฟูเวทจะกลายเป็นการฟื้นฟู HP ของดาเมจที่ทำได้แล้วก็ลดพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย 100% เท่ากับดาเมจที่เราได้รับต่อเนื่อง10เทิร์นแล้วก็เป้าหมายที่มี HP ต่ำสุดเนี่ยจะไม่สามารถฟื้นฟูได้โอเคแล้วก็หาก HP ของศัตรูเนี่ยมากกว่า 50% จะลดลงมาเหลือไม่เกิน 50% แล้วก็ไม่สามารถเพิ่ม HP เกินครึ่งหนึ่งของพลังชีวิตสูงสุดในแต่ละ1ครั้งโอเคแล้วก็ได้บัฟอมตะประมาณนี้ส่วนเรื่องของสกิลอื่นเนี่ยไปอ่านกันเองแล้วกันนะเพราะว่าถ้าผมอ่านหมดทุกอันเนี่ยมันจะไม่ได้เทสนะแล้วก็น่าจะค่อนข้างยาวหลักๆเลยเนี่ยคือเป็นทางด้านของสกิลอันติเลเวล2เนี่ยที่เราควรจะมีแต่ว่าถ้าใครทำมา5ดาวเหลืองอย่างที่ผมทำเนี่ยก็ใส่เลเวล226ได้เนี่ยมันก็จะอยู่ที่3ดาวประมาณนี้ทุกอันละส่วนสกิลอื่นเนี่ยไปอ่านแล้วกันนะก็แคปแล้วก็ไปให้ Chat GPT แปลให้มันก็น่าจะแปลได้ประมาณเดียวกันกับที่ผมแปลแหละถือว่าค่อนข้างแปลมาโอเคอยู่อันนี้ไม่แย่นี่โอเคมาต่อไปเดี๋ยวเรามาทำการเทสกันโหมดที่จะไปเทสเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเป็นทางด้านของโหมดอันนี้ตีบอสน่าจะได้แค่โหมดเดียวแหละที่สามารถทำได้ก็อีกตัวละครหนึ่งที่จะต้องเอามาคู่กับมากิมากิจะเป็นทางด้านของปู่อันนี้ปู่เนี่ยมันจะทำให้การโจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้นก็คือการโจมตีปกติมันจะแรงขึ้นรวมถึงการไล่โจมตีเนี่ยมันก็เป็นการโจมตีปกติเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคู่กันเนี่ยมันก็จะคอมโบแรงขึ้นแล้วก็ตัวที่เราจะเอาไปคอมโบอีกอันนึงคือทางด้านของมากิตัวที่คอมโบเนี่ยจะมี3ตัวมีโทจิเนี่ยที่สกิลการไล่โจมตีเนี่ยแรงแล้วก็มีมากิแล้วก็มีทางด้านของปู่ซึ่งถามว่าโทจิเนี่ยจะเก่งตอนไหนบอกก่อนว่าตอนเนี้ยมันยังไม่เก่งมันยังไม่ได้แบบฟูลเก่งขนาดนั้นเพราะว่ามันต้องรออาวุธเฉพาะตัวละครก่อนก็คืออันนี้ซึ่งอันเนี้ยมันยังไม่มาตัวละครมันต้องรอตอนกิจกรรมของโทจิมาเหมือนกับตัวละครอื่นๆอย่างสมมติมากิเข้ามาเนี่ยมันจะมีทางด้านของอุปกรณ์เฉพาะของตัวมันเข้ามาด้วยเดี๋ยวผมขอรับของก่อนมันจะมีอันเนี้ยเข้ามาด้วยทุกตัวละครที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีอาวุธเฉพาะอันเนี้ยมาให้แต่ว่าอาวุธเฉพาะมันเป็นของส่วนนี้ป่าววะเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนน่าจะผิดจุดนะคนละอันแปลว่าอาวุธเฉพาะเมื่อกี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอยู่
อยู่หมดไหนวะเนี่ยเยอะซะเหลือเกินกิจกรรมอ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวซึ่งอันที่มันจะมาทำการคอมโบกับโทจิให้โหดขึ้นเนี่ยมันคืออาวุธอันนี้ซึ่งอาวุธอันเนี้ยมันต้องรอกิจกรรมในอนาคตก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยมันยังไม่มานะแล้วก็มันจะมีอีกก็คือเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนวะนี่มีทางด้านของสัตว์เลี้ยงแล้วก็เป็นทางด้านของสมุดอันเนี้ยที่เปิดเลเวล80อันนี้คือยังให้ดูไม่ได้แต่ว่าผมมีอยู่ว่าผมเติมไว้อยู่อันนี้อ่ะมันจะมีของอันนี้ที่เป็นแผ่นภาพซึ่งอันที่ดีกับโทจิอ่ะผมเห็นเขาใช้อยู่2อันมันจะมีอยู่2อันมีอยู่2คนท็อปเซิร์ฟที่ใช้อันแรกเนี่ยเป็นอันนี้ซึ่งอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีเสริมการไล่โจมตีด้วยประมาณนี้แล้วก็อันเนี้ยทำอะไรได้สักอย่างไม่รู้แต่ว่าหลักๆเนี่ยเขาใช้2อันนี้นะของสำหรับของแผ่นภาพใช้2อันนี้แล้วก็สำหรับของสัตว์เลี้ยงเนี่ยตัวละครที่ใช้กันของโทจินะจะมีทางด้านของจิ้งจอกตัวนี้ที่เข้ามาตอนนี้แล้วก็มีอันนี้ตัวนี้มี2ตัวนะที่เขาใช้กันส่วนตัวอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเหมาะกับตัวละครอะไรแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ผมก็ปั้นเป็นทางด้านของจิ้งจอกแล้วก็เลเวลน่าจะตันแล้ว700เหลือแต่อัพให้มันได้700แค่นั้นแหละแล้วก็มันจะมีทางด้านของพาสซีฟของสัตว์อีกก็คือเนี่ยเราต้องมาทำการรีตรงเนี้ยให้ได้เป็นเลเวล3ให้มันตรงสายที่เราต้องการนี่ประมาณนี้มันจะมีเลเวล3อยู่แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์แบบอย่างลด HP เพิ่มดาเมจลดบล็อกเพิ่มดาเมจอะไรทั้งอย่างประมาณนี้แล้วก็เลเวลสกิลเนี่ยก็เดี๋ยวต้องอัพให้มันตันประมาณนี้ก็ยังต้องใช้ตัวอีกค่อนข้างเยอะถามว่าเลเวล700กับอัพตันหมดเนี่ยหมดไปเท่าไหร่ก็น่าจะหมดไปหลายพันอยู่นะแต่ว่ามันก็แลกมากับความที่ตัวละครเราจะเก่งขึ้นแล้วก็พลังเนี่ยมันได้มาค่อนข้างเยอะนะอย่างอันนี้จิ้งจอกเนี่ยผมได้พลังมาประมาณ720,000ประมาณ720,000นะตอนนี้โทจิผมพลังอยู่ที่3ล้านแล้วก็4ดาวลุงเนาะสปีดอะไรอยู่ที่ประมาณนี้อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองเทสกันว่าได้ประมาณไหนนะสำหรับทางด้านของโทจิอันนี้มาทีมประมาณนี้ส่วนอันเนี้ยที่มันเป็นอาณาเขตเนี่ยอันเนี้ยอันไหนก็ได้นะส่วนตัวเนี่ยผมทำของยูตะอยู่แล้วกันเพราะว่ามันเป็นอันที่เติมแล้วก็น่าจะทำได้ง่ายที่สุดละมันใช้ค่อนข้างจะบอกใช้น้อยก็ไม่เชิงแต่ว่าผมเลือกทำยูตะแล้วกันแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยชิกิกามิเนี่ยอันนี้แล้วแต่นะว่าจะทำตัวไหนมันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นโอเคทีมใช้ประมาณนี้หลักๆเนี่ย3ตัวแล้วก็ผมใส่ธาตุมืดไป2ตัวให้โทจิเนี่ยมันได้บัฟธาตุมืดเพิ่มขึ้นแล้วก็เกโทเนี่ยมันสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเราที่พลังโจมตีสูงที่สุดได้ก็เลยเอาไว้ประมาณนี้ส่วนยูรุสุเนี่ยก็ใส่มาให้มันครบธาตุมือเฉยมันไม่ได้มีตัวอะไรใส่ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะได้ประมาณไหนนะสำหรับวันนี้มาเดี๋ยวขออนุญาตกดคูณ1นะตรงนี้เพราะทางเกมทางแอปเนี่ยผมกดคูณ10แล้วก็ทางเกมผมเอาแค่คูณ1พอน่าจะพอไหวอยู่จิ้มเดี๋ยวต้องรอหลังจากมากิตีอันตินะเวลามากิอันติเสร็จปุ๊บเนี่ยโทจิมันจะทำการไล่โจมตีต่อได้อันนี้เธออันติอยู่นะตีแล้วก็มากิเนี่ยมันจะมีพาสซีฟที่เป็นการไล่โจมตีด้วยนะที่เห็นมันไล่ตีปกตินี่ตีก่อนตีปกตินี่น่าจะเป็นประมาณเนี้ยที่โทจิตีมันจะมีต้องบอกว่ามากิมันจะมีการไล่โจมตีของมันเองด้วยหลังจากเพื่อนใช้อันติหรืออะไรสักอย่างประมาณนั้นตีไปก่อนโป๊ะตีปกติดูดาเมจข้างล่างนะดาเมจอยู่ข้างล่างเท่าไหร่วะ100,000,000น่าจะไม่แน่ใจว่าไม่น่าจะใช่1,500,000ปะน่าจะ15ล้านหรืออะไรประมาณนี้ปะมันไม่น่าจะใช่แค่1,500,000มันน่าจะเยอะกว่านั้นตีรัวๆครับตีไปรัวๆตีมาตีโอ้ตีอันติโทจิมันต้องใช้กับตอน PVP ถึงจะดีถ้าตอน PVE ผมคิดว่ามันก็ใช้แค่ตีบอสมันก็น่าจะโอเคอยู่เลยไม่แย่ดูไปก่อนตีโป๊ะตีอย่างที่บอกนะว่ามากิเนี่ยแค่5ดาวเหลืองพอแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์ทอร์ราดเนี่ยเอฟเฟกต์แดงเนี่ยเอฟเฟกต์แดงทั่วตัวเนี่ยมันจะได้บัฟเพิ่มขึ้นประมาณนั้นดูดาเมจกันก็โทจิตีไปอยู่ที่ประมาณนี้ไม่แน่ใจว่ามันประมาณกี่ล้านนะนี่แล้วก็มากิเนี่ยดาเมจค่อนข้างน้อยไม่เป็นไรเพราะว่าเราเอาแค่การไล่โจมตีอันเนี้ยคือมันยังไม่ฟูลของโทจินะมันจะตีได้แค่ประมาณ 20%ผมตีประมาณ 20% นะของบอสเลเวล269แต่ว่าถ้าเป็นของเซิร์ฟโกลบอลบอสผมเวลตันไม่แน่ใจว่า3หรือ400 500ประมาณเนี้ย
ผมสามารถตีบอสอ่ะ2 ครั้งตายได้เลยคือกดตีครั้งหนึ่งอ่ะประมาณ 50% 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกดตีครั้งหนึ่ง50 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นของเซิร์ฟ global อ่ะกิลจะมีกฎประมาณว่าอย่าตีเยอะเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้คนอื่นเนี่ยไม่ได้ตีเพราะว่ามันจะมีเควสรายวันที่ต้องตีด้วยประมาณ3 ครั้งก็เป็นการแบ่งให้คนอื่นตีด้วยประมาณนั้นอ่ะเนื้อหาน่าจะมีประมาณนี้นะของมากิก็อย่างที่บอกนะว่าควรจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยก็1ตัว5 ดาว5 ดาวเหลืองอย่างน้อย1ตัวเพื่อเอามาทำการต่อคอมโบได้คือปัจจุบันน่ะโทจิอ่ะมันยังแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ไม่เต็ม 100% ขนาดนั้นเดี๋ยวเราต้องรอแบบตอนฟูอ่ะมันถึงจะเต็ม100นะนี่อ่ะก็เดี๋ยวมาตีคนดูสักหน่อยแล้วกันมาเอาเป็นอันนี้ผมพลังอยู่5,800,000ผมตีโอ้โหนี่7 ล้านกับ10 ล้านไม่ไหวเอาแค่4 ล้านแล้วกันเอาแค่ประมาณ4 ล้านพอ4 ล้านแต่ว่าจะเห็นแค่โทจิเล่นตัวเดียวแหละตัวอื่นก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกทุบจิ้มโทจิเราทำการโชว์ฟอร์มคนเดียวจิ้มรัวๆไล่ทุบตายเกิดมามิวมิก็อย่างตายเกิดเอาจริงมิวมิก็น่าปั่นนะแต่ว่ารวมๆแล้วก็ต้องรอโทจิอยู่ดีรอโทจิสุดก่อนแล้วก็ตัวอื่นค่อยว่ากันอีกทีนึงตีเนี่ยมันก็ได้เห็นรูปภาพประมาณเนี้ยคือโทจิมันจะเป็นตัวที่เล่นแทบจะคนเดียวเลยนะนอกจากว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีทางด้านของตัวละครอื่นมาถามว่าตัวละครอะไรน่าปั้นอีกส่วนมากจะเป็นตัวละครท่าพิเศษผมขอไว้ประมาณนี้เดี๋ยวนะขออนุญาตตีทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวไปให้ดูตัวละครอีกนิดนึงพูดไปพูดมานี่ก็คลิปก็ยาวเหมือนกันเนี่ยทิ้งไว้ก่อนซึ่งตัวละครเนี่ยถ้าให้เอาตัวละครเก่งนะที่แบบว่าควรปั้นนะหลังจากโทจิเนี่ยคินจิเนี่ยปั้นได้คินจิเนี่ยถึกแล้วก็มีสกิลฮิวเพื่อนประมาณนี้ทำให้เพื่อนถึกขึ้นถือว่าเล่นง่ายขึ้นนะเนี่ยคินจิเนี่ยควรมีแล้วก็ตัวที่ควรมีถัดไปอีกถ้าแบบเอาสุดนะซูคุนะได้ซูคุนะเนี่ยมีไว้ได้เพราะซูคุนะเนี่ยมีทางของการห้ามเกิดคือเป็นพาสซีฟที่ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยไม่สามารถเกิดได้ประมาณเนี้ยเนี่ยคือถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็ตัวท่าพิเศษที่ควรมีนะก็มีทางด้านของโกโจยูตะแล้วก็ซูคุนะประมาณนี้เคนจากุก็ไม่ต้องเอาก็ได้รวมแล้วเนี่ยหลักๆนะจะมีซูคุนะยูตะโกโจซูคุนะร่างนี้แล้วก็เป็นโทจิแล้วก็เป็นคินจิประมาณ 6-7 ตัวประมาณเนี้ยก็เลือกปั้นเอาเองอันนี้คือตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะเมตาสุดๆแล้วนะก็เลือกปั้นเอาเองกันนี้โอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปด้านซ้ายเพจด้านขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าแบบครับผม